เทน้ำใส่ช้อนชาให้เต็มช้อนจะได้น้ำปริมาตร1ช้อนชาเทน้ำใส่ช้อนโต๊ะให้เต็มช้อนจะได้น้ำปริมาตร1ช้อนโต๊ะเทน้ำใส่ถ้วยตวงให้ถึงขีดที่แสดง1ถ้วยตวงจะได้น้ำปริมาตร1ถ้วยตวง